รู้หรือไม่ก่อนเสียชีวิต10 ปีร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้านักวิจัยเผย4 ข้อที่อย่านิ่งเฉยมนุษย์มักคิดว่าความตายเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาไม่มีใครรู้ว่าตนเองจะจากโลกนี้ไปเมื่อใดแต่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายมักมีวิธีส่งสัญญาณอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเป็นของตัวเองเสมอเพียงแต่เรามักเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านั้นการแก่ชราไม่ได้เกิดขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมองานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Natural Medicine แสดงให้เห็นว่ากระบวนการชราของมนุษย์มีจุดเปลี่ยนทางสรีรวิทยาจากการเปลี่ยนแปลงในอายุสู่การเปลี่ยนนับแปลงเชิงคุณภาพขณะที่งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน British Medical Journal วารสารการแพทย์อังกฤษระบุว่าประมาณ 4-10 ปีก่อนเสียชีวิตร่างกายจะส่งคำเตือนหลายอย่างการจับสัญญาณเหล่านี้อย่างทันท่วงทีสามารถป้องกันและชะลอความชราได้ล่วงหน้า 1. ความเร็วในการเดินนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ในสหราชอาณาจักรติดตามผู้คน 475,000 คนเป็นเวลา 7 ปีและพบว่าโดยไม่คำนึงถึงดัชนีมวลกายคนที่เดินเร็วขึ้นก็จะมีอายุยืนยาวขึ้นเช่นกันเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่เดินช้าคนที่เดินเร็วจะมีอายุยืนยาวกว่าโดยเฉลี่ย 15-20 ปีเนื่องจากการเดินเร็วจะตรงตามข้อกำหนดพื้นฐานในการออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดการทำงานของหัวใจและปอดการเดินต้องใช้การประสานงานของกระดูกกล้ามเนื้อระบบประสาทและอื่นๆคนปกติควรรักษาความเร็วในการเดินไว้ที่ 0.9 เมตรวินาทีหากความเร็วต่ำกว่า 0.6 เมตรวินาทีแสดงว่ากล้ามเนื้อรีบอย่างรุนแรงหากสังเกตเห็นว่าความเร็วในการเดินลดลงมากเกินไปภายใน1 ปีควรไปโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจอย่างละเอียดทันที 3. แรงบีบมือที่ดีในทางการแพทย์ความแข็งแรงของแรงบีบที่มือยังเป็นการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยรวมของบุคคลอีกด้วยสามารถสะท้อนถึงคุณภาพของหัวใจได้ในระดับหนึ่งโดยคนที่มีหัวใจทำงานปกติก็มีความแข็งแรงของแรงบีบมือที่ดีเช่นกันโดยปกติแล้วความแข็งแรงของแรงบีบมือจะวัดด้วยเครื่องวัดแรงบีบมือ Hand Grip Dynamometer จากข้อมูลของนักวิจัยความแข็งแรงของแรงบีบในผู้สูงอายุคือต้องได้ผลวัดอย่างน้อย 18.5 กิโลกรัมสำหรับผู้หญิงคือและสำหรับผู้ชายคือ 28.5 กิโลกรัม 4. กิจกรรมประจำวันกิจกรรมในแต่ละวันได้แก่การแต่งตัวเข้าห้องน้ำทำอาหารไปตลาดและกิจกรรมอื่นๆหากพบว่ามีข้อจำกัดหรือการทำสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องยากแสดงว่ากระบวนการชรากำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็ค่อยๆลดลงสิ่งนี้จะนำไปสู่การเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังการหกล้อมอและสิ่งต่างๆที่มักเกิดในผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อการใช้ชีวิตและอายุขัยหลังจากที่ก่อนหน้านี้โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของรถดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้มองออกไปที่ระเบียงสังเกตการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตง.ในเขตจตุจักรถล่มภาพดังกล่าวกลายเป็นไวรัลและมีบางกระแสตั้งคำถามว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ซึ่งต่อมานายชัชชาติได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รู้สึกกังวลหรือเสียกำลังใจต่อเสียงวิจารณ์พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาสร้างภาพเพียงแต่นั่งพักและเฝ้าติดตามสถานการณ์เท่านั้นไม่นานหลังจากนั้นโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งกลายเป็นไวรัลอีกครั้งโดย Facebook ของกู้ภัยผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพอาสาสมัครกู้ภัยจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตได้โพสต์ภาพนายชัชชาติหลับคอพับบนเก้าอี้พลาสติกพร้อมข้อความว่าทีมกู้ภัยก็แข็งแกร่งท่านผู้ว่าก็อยู่เคียงข้างเสมอจริงๆระดับผู้ว่านั่งสั่งการในห้องก็ได้นี่ลงเองทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวตื่นมาท่านก็ทำงานต่อภาพนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วหลายคนมองว่าเป็นหลักฐานที่สะท้อนถึงการทำงานจริงของผู้ว่าได้เป็นอย่างดีต่อมาผู้ใหญ่เบียร์ยังโพสต์ภาพอีกครั้งเพื่อตอบสื่อมวลชนที่มาขอใช้ภาพโดยระบุว่าปอโทรมาขอรูปนี้กันนะรูปที่ผมลงดึงไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องให้เครดิตผมหลอกขโมยไปใช้ได้เลยผมแค่สงสารคนทำงานแล้วถูกโจมตีอ้าวท่านครับยังตื่นมาอย่าด่าผมนักซ่อนรูปมีจริงไหมทำไมสาวบางคนดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ข้างในหุ่นดีมากซ่อนรูปคืออะไรซ่อนรูปเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่ดูภายนอกเหมือนไม่มีสัดส่วนโดดเด่นแต่เมื่อแต่งตัวหรือสังเกตดีๆก็ลับพบว่ามีหุ่นที่สมส่วนอกเอวสะโพกชัดเจนเรื่องนี้สามารถอธิบายได้จากหลายปัจจัยทั้งทางสรีรวิทยาโครงสร้างร่างกายและการเลือกเสื้อผ้าสรีรวิทยาโครงสร้างร่างกายที่ส่งผลต่อการพรางตาโครงสร้างกระดูกและสัดส่วนไขมันคนที่มีกระดูกไหปลาร้ายื่นหรือไหล่แคบอาจทำให้ช่วงบนดูบอบบางกว่าความเป็นจริงสัดส่วนไขมันในร่างกายส่งผลต่อการหมองโครงร่างผู้หญิงที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันต่ำแต่กล้ามเนื้อกระชับอาจดูผอมบางในเสื้อผ้าหลวมๆแต่เมื่อสวมใส่เสื้อรัดรูปจะเห็นรูปร่างชัดเจนผู้ที่มีสัดส่วนเอวสะโพก waist to hip ratio แวต่ำเช่นเอวคอดแต่สะโพกผายจะดูมีหุ่นนาฬิกาทรายเมื่อแต่งตัวแนบตัวแต่ดูธรรมดาในเสื้อผ้าหลวมอิทธิพลของท่าทางและบุคลิกภาพท่าทางการยืนและเดินมีผลต่อการรับรู้รูปร่างผู้หญิงที่เดินตัวตรงยืดอกมักดูมีบุคลิกสง่าและเผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งชัดเจนการเก็บหน้าท้องการกระชับกล้ามเนื้อโดยธรรมชาติเช่นการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องและท้องลักสามารถทำให้รูปร่างดูกระชับขึ้นหลักการเลือกเสื้อผ้า
เทคนิคการพรางรูปร่างเสื้อผ้าที่ทำให้ดูซ่อนรูปเสื้อโอไซส์หรือเสื้อที่ไม่มีโครงสร้างชัดเจนเช่นเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่สเวตเตอร์หลวมจะช่วยพรางสัดส่วนร่างกายทำให้ดูเหมือนรูปร่างตรงและไม่มีส่วนทรงกางเกงทรงตรงหรือกางเกงขากว้างช่วยลดความโดดเด่นของสะโพกทำให้ดูสมส่วนขึ้นสีเข้มและลายแนวตั้งช่วยสร้างภาพลวงตาว่ารูปร่างดูยาวและเพรียวขึ้นทำให้ส่วนเว้าส่วนโค้งถูกลดความโดดเด่นเสื้อผ้าที่เผยให้เห็นรูปร่างงอเสื้อครอบท็อปและเสื้อรัดรูปเน้นช่วงเอวและสะโพกทำให้ดูมีส่วนโค้งเว้ามากขึ้นเดรสเข้ารูปหรือเดรสที่มีการเข้ารูปบริเวณเอวจะช่วยทำให้เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนขึ้นเสื้อเปิดไหล่หรือเสื้อที่มีดีไซน์เผยให้เห็นบางส่วนของร่างกายเช่นแขนเสื้อพองๆจะช่วยขับให้ช่วงเอวดูเล็กลงปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ดูซ่อนรูปฮอร์โมนและพันธุกรรมฮอร์โมนเช่นเอสโตรเจนมีผลต่อการกระจายตัวของไขมันในร่างกายซึ่งอาจทำให้บางคนมีช่วงเอวเล็กแต่มีสะโพกผายแม้จะดูตัวเล็กแต่มีสัดส่วนที่ชัดเจนเมื่อสวมเสื้อผ้าที่รัดรูปพันธุกรรมมีผลต่อการสะสมไขมันเช่นคนที่มีพันธุกรรมสะสมไขมันบริเวณสะโพกและต้นขาอาจดูไม่ชัดในเสื้อหลวมแต่เมื่อแต่งตัวเข้ารูปจะเห็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจนวิธีการออกกำลังกายที่เน้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเช่น plank squatและเดลิฟต์สามารถช่วยสร้างความกระชับของปูร่างทำให้รูปร่างดูดีขึ้นเมื่ออยู่ในเสื้อผ้าแนบตัวการเล่นเวทเทรนนิ่งที่เน้นสะโพกและเอวเช่นฮิปทรัสหรือรัชชันทวิสต์สามารถช่วยให้รูปร่างดูมีส่วนโค้งชัดเจนขึ้นซ่อนรูปเป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริงและอธิบายได้ผ่านหลักศิลวิทยาโครงสร้างร่างกายเทคนิคการแต่งตาวะและปัจจัยทางฮอร์โมนการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมสามารถสร้างภาพลวงตาทางสายตาได้อย่างมากทำให้บางคนดูไม่มีสัดส่วนเมื่อใส่เสื้อผ้าหลวมๆแต่กลับมีรูปร่างดีเมื่อเลือกเสื้อผ้าเข้ารูปอดีตสสเกาหลีใต้ถูกพบเสียชีวิตหลังถูกสอบคดีล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนแต่เพิ่งถูกยื่นฟ้องวันที่31 มีนาคม 2025 จางเจวอนอดีตสมาชิกพรรคพลังประชาชนของเกาหลีใต้ถูกพบเสียชีวิตในที่พักแบบสำนักงานย่านคังดงกรุงซนเมื่อเวลาประมาณ 23:40 นาทีโดยมีจดหมายยะลาตายอยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจระบุว่าจดหมายดังกล่าวมีข้อความแสดงความรู้สึกขอโทษครอบครัวและรักพวกคุณแต่ไม่ได้กล่าวถึงคดีที่เขาถูกกล่าวหาโดยตรงก่อนหน้านี้จางเจวอนถูกกล่าวหาว่ามีส่วนผัวพันกับคดีล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2015 ขณะดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีวิทยาลัยยาจิจินทันททันดิจิดานซานกากานานจาบุซอนดิจิตอลยูนิเวอร์ซิตี้โดยอดีตเลขานุการของเขาซึ่งระบุเป็นบุคคลได้ยื่นฟ้องต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเดือนมกราคม 2025 หลักฐานและคำให้การของผู้เสียหายฝ่ายของได้มอบหลักฐานให้ตำรวจรวมถึงวิดีโอจากที่เกิดเหตุรายงานการตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชแห่งชาติและบันทึกคำปรึกษาจากศูนย์ช่วยเหลือผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศซันฟอร์เซ็นเตอร์ระบุว่าเช้าวันที่เกิดเหตุเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเธอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตนเองอยู่ในสภาพเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยจึงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพบรรยากาศภายในห้องเพื่อเก็บเป็นหลักฐานในวิดีโอมีภาพพื้นหลังโทรศัพท์ของจางเจวอนซึ่งเป็นภาพลูกชายของเขาและแสดงเวลา 8:13 นาทีของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2015 ซึ่งตรงกับวันที่อ้างว่าเกิดเหตุการณ์ล่วงละเมิดนอกจากนี้ยังมีเสียงของจางเจวอนเรียกว่ามานี่หน่อยก่อนที่เธอจะอ้างว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำและหลบหนีออกจากห้องจากนั้นเธอเดินทางไปยังศูนย์ซันฟอร์เซ็นเตอร์ในกรุงโซลเพื่อเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และผลการตรวจพบ DNA เพศชายภายในร่างกายระบุว่าคืนก่อนเกิดเหตุเธอไปรับประทานไวน์ที่บาร์แห่งหนึ่งในย่านคังนำกับจางเจวอนก่อนจะหมดสติไปและเมื่อฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของจางเจวอนเธอยังเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเธอต้องทนทุกข์จากภาวะซึมเศร้าและเข้ารับการบำบัดทางจิตเวชมาเป็นเวลานานนอกจากนี้ยังเคยได้รับเงินจำนวน20 ล้านวอนประมาณ 500,000 บาทจากจางเจวอนในเดือนธันวาคม 2015 ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกทำให้กลายเป็นวัตถุแลกเปลี่ยนปฏิกิริยาของจางเจวอนและการสอบสวนตลอดกระบวนการสอบสวนจางเจวอนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและปฏิเสธการตรวจ DNA นอกจากนี้เขายังให้การว่าคืนเกิดเหตุเขานอนอยู่ที่บ้านและไม่ได้เดินทางไปยังโรงแรมที่เกิดเหตุตำรวจระบุว่าจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการฆาตกรรมและกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติมจางเจวอนเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร3 สมัยและเป็นบุคคลสำคัญในพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มที่สนับสนุนประธานาธิบดียุนซอกยอนเขาเคยประกาศเมื่อเดือนธันวาคม 2023 ว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยที่ 22 เดิมทีมีกำหนดแถลงข่าวในวันที่ 1 เมษายนเพื่อเปิดเผยรายละเอียดของคดีแต่หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของจางเจวอนเธอได้ประกาศยกเลิกแถลงข่าวเมื่อเวลา 7:30 นาทีของเช้าวันที่ 1 เมษายนขณะนี้มีรายงานว่าครอบครัวของจางเจวอนกำลังพิจารณาจัดพิธีศพที่บ้านเกิดของเขาในเมืองปูซาน
นาทีชีวิตสาวเสื้อน้ำเงินร้านขายอุปกรณ์มือถือแผ่นดินไหวพังร้านในพริบตาคนโฟกัสผิดจุดถามกล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรเว็บสื่อฮ่องกง K01 รายงานข่าวเมียนมาเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.2 เมื่อวันที่ 28 มีนาคมกล้องวงจรปิดของร้านขายอุปกรณ์สื่อสารจับภาพเหตุการณ์ขณะเกิดแผ่นดินไหวเผยให้เห็นชั้นวางสินค้าล้มระเนระนาดจากแรงสั่นสะเทือนอย่างไรก็ตามชาวเน็ตกลับโฟกัสผิดจุดแทนที่จะตกใจกับความรุนแรงของแผ่นดินไหวกลับพากันสงสัยว่ากล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรทำไมถึงมั่นคงขนาดนี้คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกโพสต์ในกลุ่มเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในเมียนมาโดยเป็นภาพเหตุการณ์ในร้านขายอุปกรณ์สื่อสารขณะที่เกิดแผ่นดินไหวพนักงานหญิงนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์รูปตัวแอลและชั้นวางสินค้าทั้งสองงอข้างสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนล้มลงแต่โชคดีที่เธอมุดเข้าไปหลบอยู่ใต้เคาน์เตอร์จึงรอดจากการถูกทับหลังแผ่นดินไหวร้านค้าได้รับความเสียหายแทบทั้งหมดแทบจำสภาพเดิมไม่ได้ความรุนแรงของแผ่นดินไหวสร้างความเสียหายอย่างหนักและไม่ทราบว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าร้านจะกลับมาเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามหลังเผชิญแผ่นดินไหวระดับ 8.2 กล้องวงจรปิดยังคงทำงานได้ตามปกติและบันทึกเหตุการณ์ไปจนถึงช่วงกลางคืนทำให้ชาวเน็ตต่างถามว่ากล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรถึงแข็งแกร่งขนาดนี้บางคนถึงกับพูดติดตลกว่ากล้องตัวนี้ติดตั้งบนไจโรสโคปหรือเปล่าแข็งแกร่งเกินไปแล้วหมายเหตุไจโรสโคปคืออุปกรณ์ที่ใช้ตรวจจับและรักษาทิศทาง โดยอาศัยหลักการของโมเมนตัมเชิงมุมมันสามารถรักษาแกนหมุนให้คงที่แม้จะมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงทิศทางเหมาะสำหรับใช้ในระบบนำทางเครื่องบินสมาร์ทโฟนและกล้องกันสั่น